พี่เปิดคลิปพี่โอเคกำลังฟินกับเครื่องนวดนะครับผมก็วันนี้จะเอามาแนะนำกันนะครับผมตอนนี้พอดีฟินไปหน่อยนะครับทีมงานก็เลยต้องเรียกนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเครื่องนวดกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวดูวิธีการใช้งานด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมพี่โรจน์มาบอกต่อนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้ารายการกันเลยนะครับผมเมื่อกี้นั่งฟินไปนิดหนึ่งพอดีได้เจ้าเครื่องนวดตัวนี้มานะครับผมให้ดูกันก่อนนะครับผมนี่คือหน้าตาของเครื่องนวดนะเป็นแบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นตัววัสดุเนี่ยตรงนี้จะเป็นเหมือนหนังนะครับหนังเทียมนะครับผมด้านหลังของมันแล้วก็ด้านหน้านะครับผมตรงนี้จะเป็นตัวผ้านะครับผมพร้อมกับตัวด้านในเนี่ยเป็นตัวเครื่องนวดในฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีปุ่มการทำงานต่างๆเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงพร้อมกับมีตัวสายต่ออะแดปเตอร์นะครับผมในส่วนของฝั่งขวานี่ไม่มีอะไรนะครับและปลายทั้ง2ฝั่งนะครับที่คุณเห็นมันจะมีเป็นเหมือนรูนะครับผมตรงนี้เอาไว้สำหรับให้เราเนี่ยเอามือสอดเข้าไปนะครับผมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้งานมันไม่สามารถเอามารัดได้นะมันใช้วิธีการแบบว่าคุณก็เอาแขนเนี่ยคล้องเข้าไปนะครับแล้วก็ถ่วงน้ำหนักนะครับผมเหมือนเป็นแรงกดนะครับผมวิธีใช้งานของมันยุ่งยากนิดนึงในส่วนของอุปกรณ์นะครับก็มีตัวอะแดปเตอร์ให้มา1ตัวนะครับผมแล้วก็แป๊บนึงนี่เลยให้ดูทั้งกล่องเลยเนี่ยคุณดูดิได้มากล่องโคตรเยินน่ะแต่ถามว่าอุปกรณ์ใช้ได้ไหมใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่เสียได้อย่างหนึ่งกล่องเยินมากแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งตัวนี้เป็นตัวเอาไว้ต่อกับที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับผมตัวนี้ใช้แทนอะแดปเตอร์ตัวนี้นะใช้ตัวนี้แทนแล้วก็สุดท้ายเลยคู่มือ1แผ่นนะครับแทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับก็มีนิดๆหน่อยๆแล้วว่าใช้อะไรยังไงนะครับผมไม่มากไม่มาใช้งานง่ายๆเดี๋ยวมาดูเลยมาดูปุ่มการทำงานของมันก่อนนะครับผมก็ตรงนี้นะมีอยู่6ปุ่มนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วไอ้เครื่องนวดอันเนี้ยมันมีอยู่3รุ่นนะครับแต่ผมเอารุ่นที่สูงที่สุดคือตัวท็อปของมันดังนั้นเนี่ยปุ่มการทำงานก็จะเยอะกว่าชาวบ้านนะครับผมไอ้ตัวรองลงมาเนี่ยหน้าตาแทบจะเหมือนกันเลยคล้ายกันผมตีว่าคล้ายกันแต่ว่าปุ่มการทำงานเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับผมมาดูอันนี้ก่อนวิธีใช้งานก็คือคุณก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับผมเสียบไฟรอเลยต่อปลั๊กเสียบให้เรียบร้อยตัวนี้ไม่มีแบตนะดังนั้นเนี่ยคุณจะเอาไปใช้ข้างนอกเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงเนื่องจากคุณต้องต่ออะแดปเตอร์ทิ้งไว้ตลอดนะครับเวลาใช้นะครับดูปุ่มนี้ก่อนสีแดงๆตัวนี้คือปุ่มปิดเปิดนะครับผมลองสาธิตกดเลยนี่เห็นไหมตัวเครื่องทำงานนะครับหมุนมันก็จะหมุนอย่างนี้ในส่วนของปุ่มลบบวกข้างบนคือปรับระดับการนวดก็คือไอตัวนวดเนี่ยไอตัวเนี้ยเดี๋ยวคุณดูนะผมกดลบเห็นไหมมันจะหมุนช้าลงมันจะหน่วงน้อยลงนะครับแต่ถ้ากดบวกมันก็จะเพิ่มกลับมาแต่ว่าเวลาคุณปิดก่อนเวลาคุณเปิดเครื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณไปกดบวกเนี่ยมันไม่ได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะคืออันเนี้ยมันคือปกติแล้วไอ้บวกลบนี้ก็คือเวลาคุณปรับลดลงมันก็จะเบากดบวกมันก็เพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้เพิ่มมากกว่าปกติแค่นั้นเองนะครับถัดมานะครับผมปุ่มนี้ที่เป็นลูกศรย้อนไปแล้วก็ย้อนมานะครับผมคุณกดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวหมุนเนี่ยมันจะหมุนย้อนกลับนะครับผมกดอีกทีนึงมันก็จะหมุนย้อนไปย้อนมาแล้วแต่เลยถัดมาตัวนี้เนี่ยในคู่มือเขาบอกว่ามันเป็นประคบร้อนนะครับซึ่งผมลองแล้วสิ่งที่ได้มาคืออะไรไฟมันดับกดอีกทีนึงไฟมานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันช่วยตรงไหนแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้ปล่อยความร้อนหรือไอร้อนอะไรออกมานะไอ้ปุ่มเนี่ยไม่ใช่คอนเซ็ปต์ก็คือปล่อยแสงตัวนี้ออกมาเหมือนแสงไฟให้รู้สึกร้อนแต่ว่าจากที่ผมลองเทสดูผมยังไม่ค่อยรู้สึกเลยว่ามันร้อนและปุ่มสุดท้ายเขียวๆกดปุ๊บคุณดูเนี่ยแสงมันไม่ดับแต่มันจะหลีลงนะครับผมกดอีกทีนึงเนี่ยดับกดอีกทีนึงมาแต่ว่ามาแบบอ่อนๆนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้2ปุ่มเนี้ยผมว่ามันไม่มีประโยชน์อันนี้จากความรู้สึกแล้วก็จากการใช้งานเนี่ยเรียบร้อยละสำหรับปุ่มการใช้งานทีนี้สาธิตวิธีใช้งานเลยนะครับก็ง่ายๆแค่คุณเอาไอ้ตัวเนี้ยเครื่องนวดเนี่ยแล้วก็คล้องแขนนะครับ2ฝั่งเลยนะครับผมจากนั้นคุณก็เอื้อมไปกดปุ่มเปิดไอ้ปุ่มสีแดงเนี่ยแล้วคุณก็
ย่อนไอ้เครื่องนวดเนี่ยไปด้านหลังนะครับคุณก็เลือกเอาเลยว่าคุณอยากให้มันนวดตำแหน่งไหนนะครับตรงนี้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมือเนี่ยมันจะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักก็เหมือนเป็นแรงกดของเครื่องนวดดังนั้นเนี่ยคืออย่าไปทิ้งน้ำหนักเยอะนะครับเพราะถ้าคุณทิ้งน้ำหนักเยอะปุ๊บเครื่องนวดเนี่ยบางทีแรงมันสู้ไม่ไหวนะครับมันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยมอเตอร์เนี่ยมันไม่หมุนนะครับผมมองว่าก็ถือว่าคุ้มนะราคาประมาณ300 กว่าบาทแล้วได้เครื่องนวดในระดับนี้ผมเน้นนวดนะเราชอบนวด Oh my god ตัวเนี้ยคุณอาจจะนวดแขนอย่างบางคนเนี่ยเขามาเงี้ยคุณก็นวดแขนเนี่ยแต่ถ้าคุณดูเนี่ยบางทีแรงส่งมันอาจจะไม่ค่อยพอนะครับผมก็อาจจะลองดูนิดนึงว่ากำลังมันได้ขนาดไหนนะครับตรงช่วงเอวช่วงด้านหลังก็ได้นะอย่างเงี้ยคุณก็เอามาอย่างนี้เลยนี่ก็วิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับอันนี้เขาแนะนำนะตัวนี้เขาแนะนำว่าเวลาคุณใช้เนี่ยไม่ควรเกิน20 นาทีนะครับผมต่อ1 ครั้งนะใช้เนี่ยไม่ควรเกิน20 นาทีส่วนสาเหตุเนี่ยผมคิดว่านะจากที่ผมใช้งานก็คืออะแดปเตอร์เนี่ยมันใช้ไประยะหนึ่งมันจะร้อนนะครับตัวนี้เขากลัวว่าเรื่องของความร้อนของอะแดปเตอร์เดี๋ยวจะมีปัญหาของดีๆแบบนี้เรามาบอกต่อกันเช่นเคยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับขอตัวไปนวดก่อนฟินเวอร์